ทัศนศึกษาศูนย์ประกอบและทดสอบดาวเทียมแห่งชาติครับก่อนอื่นครับนี่คือวิทยากรของเรานะครับคุณบวยแนะนำตัวนะครับ สวัสดีครับผมลิขิตวรานนท์นะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาและสร้างดาวเทียมศูนย์ผลิตดาวเทียมแห่งชาติอยู่ที่จิสดานี่ครับ เดี๋ยวนะครับเรียกว่าอะไรครับจิตด้า จิสดาครับ ย่อมาจากอะไรครับเนี่ย Geoinformatics and Space Technology Development Agency ข้อมูลที่เป็น Geoinformatics ที่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมกับ Space Technology Development พัฒนาเทคโนโลยีอวกาศด้วยแล้วหน่วยงานที่ก่อตั้งนานเนี่ยครับ จริงๆก่อตั้งมาประมาณ 22-23 ปีแล้วครับก่อนหน้านี้ก็เป็นหน่วยงานภายใต้ของกระทรวงวิทย์รับสัญญาณดาวเทียมทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีดาวเทียมเป็นของตัวเองก็เริ่มพัฒนา transform เป็นพัฒนาที่อวกาศด้วยไม่ใช่แค่รับภาพอย่างเดียว ซึ่งก็อยู่กับกระทรวงวิทย์ ปัจจุบันเป็นกระทรวงอว ไอ้ด้านหลังอย่างเงี้ยครับมันเป็นดาวเทียมเอาไว้ทำอะไรอะครับ ดาวเทียมที่ตั้งโชว์อยู่เนี่ยครับเป็นดาวเทียมถ่ายภาพเวลาเราอยู่บนพื้นโลกเนี่ยเวลาเราถ่ายภาพเราจะไม่เห็นภาพมุมกว้างนะครับเราอยากได้ภาพมุมสูงที่แบบมีมองพื้นที่ได้กว้างเอาไปใช้บริหารจัดการพื้นที่บริหารจัดการน้ำอะไรต่างๆนะครับก็ต้องใช้ดาวเทียมถ่ายเป็นดาวเทียมประเภทหนึ่งที่ไว้ใช้ถ่ายภาพจากมุมสูง คำว่าประเภทหนึ่งแสดงว่ามีดาวเทียมหลากหลายแบบเหรอครับ ใช่ครับบนโลกนี้มีดาวเทียมหลากหลายแบบหลักๆ ก็จะเป็นดาวเทียมถ่ายภาพประเภทหนึ่งนะครับแล้วก็ดาวเทียมสื่อสารเหมือนไทยคมนะครับแล้วก็ดาวเทียมนำร่อง navigation GPS อะไรต่างๆเนี่ยครับที่เราใช้ข้อมูล Google Map พาเราไปที่ต่างๆนั่นคือข้อมูลสัญญาณดาวเทียมระบุตำแหน่งของเราจากโทรศัพท์ของเราที่เราจะได้ดูอะไรครับ เป็นดาวเทียมถ่ายภาพดาวเทียม TOS 2A ที่ผลิตแล้วเรียบร้อยแล้วประกอบแล้วเตรียมนำส่งขึ้นสู่อวกาศภายในปีนี้ครับ อันนี้คือไซส์จริงเลยป่ะครับ เท่าตัวจริงเลยครับแต่ขนาดมันประมาณ100 กิโลกรัม ฮะ นะครับ ก้อนนี้เหรอครับ ใช่ครับ 100 โล ใช่ครับ อันนี้คือตัวทดสอบเขาเรียกว่าตัวอย่างหรื ตัวอย่าง จริง ตัวอย่างตัวจริงจะอยู่ข้างในห้องกรีนรูมเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ห้องนี้คือห้องอะไรครับ คือห้องซิมเซ็นเตอร์เป็นเหมือนซิมูเลชันเวลาเราออกแบบดาวเทียมอะครับเราก็ต้องมาจำลองบนคอมพิวเตอร์ก่อนเพราะว่าดาวเทียมมูลค่ามันค่อนข้างสูง เราไปทำเลยเนี่ยเกิดมีโอกาสเสียหายแล้วพังมันไม่คุ้มกัน เราก็ต้องมาจำลองก่อน คำว่าดาวเทียมค่อนข้างสูง ผมอยากรู้ว่าคำว่าสูงเนี่ยคือกี่บาท อย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่100 กิโลประมาณ 600-700 ล้านบาท ใส่ทองคำไปในนั้นเหรอ ไม่ใช่ครับ มันคือวัสดุทุกอย่างมันค่อนข้างจะไฮเกรดเพราะว่าเวลาดาวเทียมขึ้นไปอยู่บนอวกาศแล้วเราเข้าไปซ่อมมันไม่ได้ แล้วเราต้องให้เขามั่นใจว่าเขาสามารถโอเปอเรชันได้ 5 ปีถึง 7 ปี เพราะงั้นวัสดุต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนวัสดุที่ใช้ไม่ว่ากับบนรถยนต์หรือว่าบนอากาศยานจะค่อนข้างจะทนเรเดชันทนและการแผ่รังสีทนความร้อนความเย็นเพราะว่าเจอทั้งร้อนแบบร้อยองศาแล้วก็ลบ100 องศาในตลอดระยะเวลาอายุของเขาประมาณ 5-7 ปีนะครับ ดาวเทียม1 ดวงอายุอยู่ที่ประมาณ 5-7 ปีแล้วครับ แล้วแต่การออกแบบครับ แล้วถ้าเกินระยะเวลาการใช้งานนะครับแล้วเราจะทำยังไงกับดาวเทียมดวงนั้นนะฮะ ข้อตกลงความร่วมมือระหว่างประเทศต้องเอาตัวเองลงมาต่ำหรือไปอยู่ในเขาเรียกว่าวงโคจรขยะครับที่เอาดาวเทียมไปไว้เป็นขยะพูดง่ายๆว่าไปให้อยู่บนถนนไม่งั้นจะถูกรถชน ไม่มาชนกัน โอเคเอาเรื่องก่อนเอาเรื่องของการวงโคจรขยะก่อนมันอยู่ตรงระยะไหนครับ ก็ดาวเทียมอะครับหลักๆมันจะมีอยู่3แบบดาวเทียมถ่ายภาพดาวเทียมนำร่องก็คือ GPS แล้วก็ดาวเทียมสื่อสารดาวเทียมถ่ายภาพเนี่ยส่วนใหญ่ประมาณอยู่ที่ประมาณ 500-600 กิโลเมตร จากพื้นดิน จากพื้นดินใช่ดาวเทียมถ่ายภาพเราเรียกว่า low earth orbit LEO ครับแต่ถ้าดาวเทียมนำร่องเนี่ยเราเรียกว่า MEO medium earth orbit อยู่ที่ประมาณ 22,000 กิโลเมตรจากพื้นดินดาวเทียมสื่อสารเนี่ยอยู่ที่ 36,000 กิโลเมตรเรียกว่า geostationary orbit เพราะมันหมุนด้วยความเร็วเท่ากับโลกมันจะอยู่นิ่งเหมือนดาวเทียมค้างฟ้า เหมือนแบบ ว่าหมุนพอใช่ว่ามันโคจรได้ด้วยความเร็วเท่ากับโลกหมุนแต่ที่หมดอายุแล้วเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าเขาก็จะขยับตัวเองออกไปนอกเลนซึ่งอาจจะสูงหรือต่ำกว่าเลนที่เขา วิ่งโคจรอยู่ วิ่งอยู่ใช่ดาวเทียมแต่ละภารกิจเขาก็อยู่ในเลนนั้นอยู่แล้ว อย่างเช่นดาวเทียมลีโอที่อยู่ประมาณ 500-600 กิโลแต่เขาต้องเอาลงต่ำลงมาแต่ถ้าดาวเทียมที่อยู่สูงเขาเอาสูงขึ้นไปเพื่อให้หลบเลนของการวิ่งของโคจรของดวงดาวเทียม ทีนี้แล้วเวลามันบินอยู่เราจะเปลี่ยนวิถีมันยังไงครับแบบเคลื่อนสูงขึ้นหรือต่ำลง ก็ดาวเทียมเนี่ยเขาก็นอกจากที่บอกเมื่อสักครู่ว่าดาวเทียมเขาปฏิบัติการด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมฮะแต่จริงๆดาวเทียมเองหลายๆดวงส่วนใหญ่ละกันเขาก็มีระบบเชื้อเพลิงเหมือนระบบจุดระเบิดเพราะดาวเทียมข้างบนเวลาไปอยู่บนอวกาศเขาจะไม่มีแรงเสียดทานก็จะมีเป็นสุญญากาศลอยแล้วก็โคจรไป สิ่งที่จะทำให้เขาเคลื่อนที่สูงขึ้นหรือต่ำลงเขาก็ใช้เหมือนมีเชื้อเพลิงอยู่ข้างหลังตรงท้ายเขาแล้วก็ปล่อยจรวดปล่อยเชื้อเพลิงออกมาเขาก็จะผลักตัวเองขึ้นไปอย่างเงี้ยครับก็ต้องมีเชื้อเพลิงอยู่ข้างในแล้วก็คอมมานด์จากข้างล่างว่าจะให้เขาเคลื่อนที่ไปทางไหน อยู่นะแล้วเครื่องบินเราบินสูงเท่าไหร่ครับ เครื่องบินประมาณ11 กิโลเมตร เครื่องบินที่บินกันตอนขึ้นแทบตายจะเพิ่งแค่11 กิโล ใช่ แสดงว่าหมดห่วงนะแต่เผื่อคนที่ขึ้นเครื่องบินว่าอย่าไปชน ไม่ต้องกลัวดาวเทียม ไม่ชนแต่ถ้ามันบินกันขนาดนั้นแล้วมันขยะมันเริ่มเยอะมันไม่ชน
กันหรอครับ ปัจจุบันเริ่มมีดาวเทียมอย่าง Starlink OneWeb เนี่ยส่งไปทีเป็นพันดวงในช่องจราจรเนี่ยก็เริ่มคับคั่นแล้วทีเนี้ยมันก็มีความร่วมมือระหว่างประเทศว่าจะมีส่วนหนึ่งก็คือมอนิเตอร์ก็คือติดตามการขยายตัวการชนกันอีกอันหนึ่งก็คือมีเรื่องของ regulation การกำกับระหว่างประเทศว่าสมมติดาวเทียมเนี่ยแต่ก่อนอยู่ได้25 ปีเดี๋ยวนี้อาจจะอยู่ได้แค่ประมาณ5 ปีเพื่อให้อายุสั้นลงเพราะอวกาศเนี่ยเป็นรีซอสที่ยังไม่มีใครเป็นที่ครอบครองเป็นมหาอำนาจใครมีเงินซื้อดาวเทียมส่งไปได้ก็ส่งไปเลยทีนี้การจะทำให้ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันก็ต้องพยายามแชร์รีซอสพื้นที่ของอวกาศกันแสดงว่าแต่ละวงโคจรก็จะมีสปีดของการโคจรที่กำหนดไว้ไหมครับเพื่อไม่ให้มันแบบลำหนึ่งเร็วลำหนึ่งช้าเดี๋ยวชนกันมันถูกกำหนดด้วยความสูงอย่างที่เรียนว่า 36,000 กิโลเมตรอ่ะหมุนด้วยความเร็วเท่ากับโลกก็คือ24 ชั่วโมงพูดง่ายๆแต่นี้ถ้ามันต่ำลงมามันจะเร็วขึ้นยิ่งต่ำลงมายิ่งเร็วขึ้นอย่าง 36,000 กิโลเมตรอ่ะ1รอบต่อ1วันใช่ไหมฮะแต่ถ้า500 กิโลเนี่ยประมาณ14รอบต่อ1วันมันถูกกำหนดด้วยทางฟิสิกส์ของความสูงของตัวดาวเทียมอยู่แล้วว่าความเร็วมันจะคงที่แล้วจอเนี่ยครับตอนนี้เหมือนมีเส้นขีดอยู่แล้วก็มีรูปดาวเทียมที่เปิดเป็นอย่างนี้นะไอ้กล่องที่เราเห็นอย่างเงี้ยเปิดอย่างนี้ตอนนี้เปิดเป็นอย่างนี้แล้วทำไมมันเปิดอย่างเงี้ยฮะเวลาเราออกแบบดาวเทียมเนื่องจากดาวเทียมมันใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทีนี้เวลาดาวเทียมมันอยู่บนโคมโคจรนะครับเราต้องวิเคราะห์ให้มั่นใจได้ว่าดาวเทียมเราจะรับพลังงานแสงอาทิตย์ได้เพียงพอในช่วงเวลาที่มันอยู่ในช่วงสว่างช่วงเจอแสงแดดใช่อ๋อเพื่อให้ตอนที่เขาไปอยู่ด้านมืดเขาสามารถไปทำงานต่อได้ใช่แสดงว่าดาวเทียมก็ต้องมีแบตเตอรี่เพื่อเก็บพลังงานของตัวเองใช้กำลังไฟเยอะไหมครับในการที่จะอยู่ประมาณ12ชั่วโมงอะไรประมาณนี้คือจริงๆไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเอาเท่าที่จำเป็นที่มันแพงด้วยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักด้วยเพราะเวลาจรวดเขาคิดค่าส่งเนี่ยเขาคิดตามน้ำหนักเดี๋ยวนะครับจรวดเขาคิดค่าส่งใครคิดครับเจ้าของจรวดครับก็ SpaceX หรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไปไปรษณีย์ไทยอะไรอย่างนี้ป่ะฮะตอนนี้ใช้จรวดเจ้าไหนอยู่ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันที่ผ่านมาของทางยุโรปของทาง Aerospace แต่ของดาวเทียม TEOS 2A ที่เราจะไปดูเนี่ยก็ส่งที่อินเดียของทาง PSLV เอาอย่างนี้ที่บอกว่าค่าส่งแพงหน่อยโลเท่าไหร่ครับโลละ10,000 เหรียญประมาณโลละ10,000 เหรียญก็ถ้าดาวเทียมหนัก100โลก็ล้านเหรียญมีประกันให้ไหมครับประกันก็ต้องซื้อต่างหากแล้วที่บอกดาวเทียมอันละ600-700 ล้านเนี่ยอันไหนแพงสุดกับอุปกรณ์มันอะจริงๆรวมๆเพราะว่ามันมีเรื่องของกระบวนการ engineering ค่อนข้างนานอย่างเช่นดาวเทียมดวงหนึ่งใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีในการพัฒนาเพราะถ้าเราซื้อฝรั่งเนี่ยแน่นอนค่าแรงเขาแพงค่าแรงเขาคิดตามเวลาสมมติ2 ปีก็ยิ่งแพงก็อย่างโครงการ TEOS 2A เนี่ยก็มีการส่งวิศวกรไปร่วมพัฒนาไปรับการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่นู่นแต่ที่เห็นว่าตอนนี้ไม่ใช่ TEOS 2A นะเรากำลังพัฒนา TEOS 3อยู่อ๋อนี่ไงชื่อ TEOS 3อีกหนึ่งอย่างที่สนใจมากก็คือว่าอันนี้เป็นวิศวกรใช่วิศวกรใช้ยาสระผมอะไรครับผมหนาดีจังเลยโปรแกรมคุณมาทำตำแหน่งนี้คุณต้องจบอะไรมาครับครับจริงๆผมจบวิศวกรรมไฟฟ้ามาในด้านดาวเทียมครับเราต้องการความสามารถและก็วิศวกรรมในหลายๆด้านอย่างเช่นแมคานิกไฟฟ้าวิทยาศาสตร์ก็มีครับอย่างเช่นฟิสิกส์มีการออกแบบกล้องถ่ายภาพดาวเทียมข้างๆอ๋อข้างๆกล้องอันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับอันนี้ก็เป็นการออกแบบตัวกล้องนะครับของตัวดาวเทียมว่าแสงจะเข้าทางไหนตกกระทบทางไหนนะครับเริ่มจากด้านนี้ครับเข้าไปแล้วก็จะเข้าไปตรงกลางนะครับแล้วก็สะท้อนกลับมาสุดท้ายกลับมาจบที่ตรงนี้ครับเป็นเหมือนกับเป็นเซ็นเซอร์รับแสงเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับผลิตภาพออกมาก็คือกล้องนี้เราก็ผลิตเองด้วยต้องออกแบบแล้วก็อาจจะมีการสั่งผลิตครับแต่ว่าสุดท้ายก็คือเราก็ต้องออกแบบขึ้นมาก่อนว่ามิชชั่นที่เราจะใช้เนี่ยความสูงเท่าไหร่เพราะว่าความสูงแต่ละระดับเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะโฟกัสไม่เหมือนกันดังนั้นก็คือกล้องก็ต้องออกแบบตามความสูงแล้วก็มิชชั่นที่เราต้องการใช้ครับกล้องเนี่ยพอมันขึ้นไปถึง500 กิโลเมตรเนี่ยมันแทบจะแบบโอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลยไหมหรือว่ามันมีระบบการซูมหรือว่าต้องหลบเมฆอะไรกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับนี่เลยที่มาที่ว่าที่เราต้องออกแบบตัวเลนส์เพราะว่ามันเหมือนกล้องถ่ายภาพที่เราใช้กันนะครับมันก็ต้องมีการดูโฟโต้เลนส์ดูระยะโฟกัสอะไรเงี้ยครับแต่เนี้ยถ้าระยะโฟกัส500เนี่ยถ้าเราใช้เลนส์แบบทั่วไปเนี่ยมันก็จะกล้องมันจะยาวมากทีนี้มันก็ต้องมีการชิ่งแสงจะเห็นว่าแสงมันชิ่งไปชิ่งมาลดระยะของโฟกัสเลนส์ให้ระยะของตัวกล้องมันเพื่อไม่ให้เลนส์มันยาวใช่เป็นกิโลอันนี้มันเลยแพงว่ามันต้องมีการออกแบบเลนส์ที่มันมีหลายชั้นอยู่ในนั้นจริงๆแล้วกล้องพวกนี้มันมีขายอยู่ในตลาดไหมถ้าเป็นอุตสาหกรรมอวกาศเนี่ยมีแต่ว่าเราแค่ตอนนี้เราเป็นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือเราพยายามจะทำมันด้วยตัวเราเองใช่นี่คือสิ่งที่ทางนี้กำลังพยายามทำอยู่ตะกี้บอกกล้องรวมนำส่งเนี่ยประมาณ 500-600 ล้านครับแล้ว
ลูกค้าเราคือใครครับ หมายถึงลูกค้าที่ใช้ภาพใช่ไหมฮะ ครับ หลักๆเลยก็จะเป็นหน่วยงานภาครัฐ อย่างเช่นกรมที่ดินเอาภาพถ่ายมาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของที่ดิน ระดับน้ำทะเลที่กินเข้ามา ระดับน้ำทะเลใช่ พื้นที่ป่า ใช่ ไฟป่า ใช่ความมั่นคง การกินแนวชายแดน พื้นที่แนวชายแดนเลยพวกเนี้ยก็ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมในการมาประเมินหมดรวมถึงการเกษตรด้วยประเมินผลผลิตดูสุขภาพพืชอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าพวกเนี้ยมันก็จะมีเซนเซอร์ตัวดีเทคเตอร์ตัวเนี้ยครับมันก็จะมีเลือกว่าเซนเซอร์จะเป็นแบบไหน จะสามารถดูอินฟราเรดได้เวลาเจอสีของใบที่มันเปลี่ยนแปลงนะมันก็จะเด่นชัดทางการเกษตรอุตสาหกรรมการเกษตรเนี่ยเขาก็เอาไปประเมินว่าปีนี้จะมีผลผลิตเท่าไหร่เพราะสุขภาพเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ไปใช้ในเชิงภาพกว้างในการบริหารจัดการ ในการวางนโยบายต่อไปของ แล้ว รัฐบาล แก้ปัญหาแล้วก็พัฒนาประเทศใน แล้วเอกชนมีมาขอใช้บริการบ้างไหมครับ ก็มีครับ น่าจะเป็นฝั่งโทรคมนาคมมากกว่าใช่ไหมครับ เหมือนแบบดาวเทียมสื่อสารมากกว่า มีหลากหลายครับเพราะว่าอย่างตอนเนี้ยบริษัทบางบริษัทเขาก็ไม่อยากใช้ Google Map เขาพยายามทำแมปของตัวเองเพราะว่าพอ Google Map พอไปใช้ในทางคอมเมอร์เชียลมันก็มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมเขาก็มาทำแมปเขาก็เอาพยายามเอาภาพถ่ายเนี่ยรวบรวมมาแล้วก็มาทำเป็นแมปของตัวเองก็มีเหมือนกันหรือเอาไปทำซอฟต์แวร์อย่างอื่นก็มีประโยชน์อย่างอื่นได้เหมือนกันหรือรวมถึงภาคมหาลัยที่การศึกษาที่เขาเอาไปทำวิจัยทำอะไรก็มีเยอะเหมือนกัน นี่เฉพาะแค่แบบดาวเทียมสำหรับถ่ายภาพยังไม่ได้พูดถึงว่าคมนาคมใช้ทำอะไรอีก การสื่อสารใช้อะไรอีกครับแล้วห้องนี้คือ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่า power distribution module ตัวกระจายพลังงานโซลาร์เซลล์รับพลังงานไปชาร์จที่แบตพลังงานเหล่านั้นจะกระจายไปที่อุปกรณ์ต่างๆบนดาวเทียมได้ยังไงก็ตัว PDM นี่เอง power distribution module ตัวนี้ความพิเศษของมันก็คือว่าเราผลิตทั้งหมดในประเทศไทยที่จะใช้กับ TIOS 3 ซึ่งผลิตจากที่นี่เลยเหรอะครับ คือทางเอนจิเนียร์เป็นคนดีไซน์แล้วก็ไปส่งให้บริษัทไทยเป็นผู้ผลิต ถ้าไม่บอกแวบแรกคิดว่ากำลังแกะเครื่องซูเปอร์ฟามิคอม ครับ พอวางรวมๆเรียงๆกัน ไม่เถียงเลยครับ คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วตรงหน้าจอเนี่ยแดงๆขอโทษนะคิดว่าเป็นยัน แผงวงจร เป็นรูปเหมือนที่เราดีไซน์เอาไว้แล้วอันนี้เป็นของจริงอย่างนี้ยเหรอครับ ใช่ครับ อยากรู้จังเลยทำไมบนจอเราใช้สีแดงเพราะมันน่าจะเป็นสีที่มันดูยากเหมือนกันเนาะ มันเป็นแล้วแต่เราจะดูมันจะแบ่งเป็นเลเยอร์เพื่อให้เราที่แยกออกว่ามันเป็นชั้นไหน ที่เราเห็นเป็นบอร์ดอย่างเงี้ยมี 2 ด้านมีอุปกรณ์วางอยู่ 2 ด้านแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีเป็น 10 ชั้นประกอบกันอยู่เหมือนเวเฟอร์ขนมอะครับ มีชั้นที่เป็นชั้นครีมชั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเห็นเราสามารถที่จะเปิดเลือกดูได้ว่าตอนเนี้ยเรากำลังโฟกัสที่เลเยอร์ไหนอยู่ สีจะได้เป็นตัวบอกเลเยอร์ได้ว่าอะไรยังไง ใช่ครับ โอ้สุดยอดเลย เอ๊ะ เยอะมาก สักครู่ครับทำไมสายสีเขียวอันนั้นถึงอยู่ที่ข้อมือของน้องคนนั้นครับ อันนี้เป็นวิสเต p นะครับก็จะเป็นสายที่เอาไว้กันไฟฟ้าสถิตนะครับคือบนตัวเราร่างกายมันมีโอกาสที่จะไปเกิดไฟฟ้าสถิตกับตัวอุปกรณ์ของดาวเทียมเหล่านี้นะครับก็เลยจะต้องใส่สายนี้เพื่อกันไม่ให้อุปกรณ์มันเสียหาย คือที่เราต้องป้องกันไฟฟ้าสถิต เพราะว่าถ้าไฟฟ้าสถิตจากตัวเราเข้าไปเหมือนแบบทำให้ช็อคหรือว่าช็อตเซอร์กิตของมันอาจจะพังเลยใช่ไหมครับ อุปกรณ์บางตัวเนี่ยที่อยู่ในวงจรเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เขาเปราะบางกับพวกไฟฟ้าสถิตจากตัวเรา เวลาเราเดินขยับตัวเกิดการทำให้เกิดประจุนิดเดียว ประจุนิดเดียวพอเราจับปุ๊บเข้าพังเลย ใช่ครับคือเราไม่ได้ป้องกันตัวเราเองนะเราป้องกันอุปกรณ์จากตัวเราใช่จากไฟฟ้าที่เกิดจากตัวเราครับ ครับตรงนี้ก็แค่อยากจะเสนอว่าจิสตาแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็พยายามจะสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยได้ผลิตชิ้นส่วนดาวเทียม เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผู้ประกอบการไทยไม่มีโน้ตฮาวที่จะผลิตชิ้นส่วนให้กับด้านอวกาศเราเริ่มเข้ามาบ่มเพาะแล้วเปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการเหล่านี้ที่เขาสนใจ ดีจัง โอ้แล้วหน่วยงานไหนมีใครสอนบ้างไหมครับเผื่อเด็กๆก็แบบอยากทำดาวเทียมจะได้ไปหาโรงเรียนหรือมหาลัยที่มันแบบมีอย่างนี้ ตอนนี้ก็มีจิสตาเปิดคอร์สเปิดอะไรเราก็ทำให้กับเด็กๆอยู่เหมือนกัน แล้วก็พยายามจะไปคอนเน็กกับทางมหาลัยเพื่อจะเปิดหลักสูตรที่ด้านเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีอวกาศก็มี 2-3 มหาลัยเริ่มขยับที่จะมีหลักสูตรเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น ดีจัง ไปอีกห้องหนึ่ง ไปห้อง ต่อไปห้อง ขบ คิด ณ รูม ครับ ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้องๆครับโอ้โห โอ้ ใหญ่กว่าที่คิด ตอนนี้เหมือนอยู่ในหนังนะ ตอนนี้เหมือนอยู่หนังไซไฟ ห้องนี้เราเรียกว่าอะไรครับรวมๆแล้ว เป็นห้องประกอบและทดสอบดาวเทียมครับ เหมือนเวลาผมดูสารคดีที่เขาทำดาวเทียมเขาก็จะทำอยู่ในห้องคล้ายๆแบบนี้ ใช่แล้วก็แต่งชุดแบบนี้ แล้วก็มีอย่างอุปกรณ์แบบนี้เลยจริง ใช่ครับ ๆ แล้วที่นี่ก็มีด้วย อันนี้คือของจริงเหรอครับ ของจริงที่จะไปอยู่บนอวกาศ อันนี้ก็เป็นดาวเทียม TIOS 2A ซึ่งตัวนี้ยังไม่ได้ถูกใช้ ยังไม่ได้ถูกใช้ อันนี้คือประกอบเรียบร้อยหมดแล้วหรือยัง เรียบร้อยหมดแล้วครับ เขาก็จะเป็นก้อนๆลอยอยู่อย่างนี้ในอวกาศ ใช่ครับ จริงๆ เวลาเขาทำงานเขาก็จะเอียงลงมานิดนึงเพราะตรงนี้เป็นกล้องตรงกลางนี่เป็นกล้อง อ๋อสีดำๆที่คลุมอยู่นี่คือ คุมเป็นกล้องใช่ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ฝุ่นมันลงไปแตะที่เลนเราก็เลยคุมไว้ แล้วตอนขึ้นไป
ระบบที่เขานำส่งดาวเทียมตัวนี้ก็จะมีกล่องหรืออะไรสักอย่างอีกอันหนึงถูกไหมฮะ เขาจะไม่ได้มีกล่องครอบ เขาจะมีฐานล็อกข้างล่าง แล้วเขาก็จะดีดตัวดาวเทียมออกไป แสดงว่าตอนที่มันอัดความเร็วขึ้นไปเนี่ยไอ้นี่จะถูกลมตีไปตลอดเลย ใช่ ไหม ใช่ดาวเทียมก็จะอยู่บนหัวจรวด แล้วพอจรวดเขาเปิดออกปุ๊บดาวเทียมก็จะเป็นรูปแบบนี้เลย แต่ไม่มีถุงพลาสติกไม่มีตัวครอบข้างๆแล้วเขาก็จะดีดออกจากข้างหลังตัวโซล่าร์พาเนลตัวนี้มันก็จะถูกคำสั่งให้กางออกมา อ๋อ ไอภาพจำลองที่เราเห็นในห้องซิมูเลชันก็คือที่มันมีเหมือนฝาปิดเปิดขึ้นมา ใช่ นั่น ค ก็ รับ คือแผง ใช่ อ๋อ ถ้าเราเห็นตัวฝั่งเนี้ยครับจะมีเหมือนบานพับของโซลาร์เซลล์ ดันออกมาได้ ฝั่งนี้จะกางออกมาได้กางที่มุมที่เรากำหนดไว้ ตัวนี้มีแผนปล่อยเมื่อไหร่ครับ ตอนนี้มีแผนปล่อยประมาณเดือนกันยาตุลานี้ครับที่อินเดียครับ แล้วเราส่งก้อนนี้ไปที่อินเดีย ใช่ครับ อินเดียเขาก็จัดการเขาต้องเช็คไหมฮะว่ามันต้องเซตระบบอะไรที่อินเดียก่อนกี่อาทิตย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเดือนหนึ่งผมต้องไปอยู่ที่นู่นประมาณเดือนหนึ่งเราต้องไปไฟนอลเช็คฟังก์ชันเช็คอะไรไฟนอลก่อนสุดท้ายก่อนที่เราจะปล่อยมือเขามันใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์นอกจากเช็คแล้วเนี่ยเราก็ต้องเติมพลังงานในแบตเตอรี่ให้เต็มก่อนที่จะส่งไป แล้วมันเหมือนพวกหนังอวกาศไหมครับ พี่ก็ต้องยืนดูแล้วแบบมันขึ้นไปผ่านไหมทุกอย่าง ใช่ มีไหมฮะ ใช่ก็ต้องไปยืนลุ้นกันอยู่นั้น แสดงว่าห้องคอนโทรลเวลาที่เขาปล่อยขึ้นไปก็คล้ายๆ กับที่เราเห็นในหนังอย่างนี้ไหมครับ มีจอมอนิเตอร์เยอะๆมี จ พ อ นัก เย งาน อะ เจ้าหน้าที่นั่ง ใช่ กันแบบ ใช่ 20-30 คน เขาก็จะขานตลอดว่ากี่กิโลแล้วseparation แยกตัวที่ 1 แยกตัวที่ 2 สมมุติว่าจรวดของทางอินเดียเนี่ยเขาเกิดข้อผิดพลาดค่าใช้จ่ายต่างๆ จะไปตกอยู่ที่ใครครับ เราจ่ายไปแล้วเราได้คืนไหมอะไรอย่างเงี้ย ประกัน อ่า ประกันก็จะเป็นคนชดเชยให้ แสดงว่าในห้องปฏิบัติการขณะที่ส่งจรวดก็จะมีคนของบริษัทประกันมาตั้งรุ่นอยู่ด้วย ภารกิจของทีออส2มีอะไรบ้างครับในเมื่อเราก็มีทีออส1อยู่แล้วครับ ก็คล้ายๆทีออส1นะครับก็คือเป็นว่าทีออส1เขาใช้มาประมาณ15 ปีแล้ว จะหมดอายุแล้ว จะหมดอายุแล้ว อ๋อ ใช่ อันนี้ก็มาทดแทนโครงการทีออส2เนี่ยมี 2 ดวง เรียกว่าทีออส2กับ 2A ทีออส2เนี่ยจะเป็นดวงใหญ่ที่ผลิตที่ฝรั่งเศสทั้งหมด โดยไม่ได้มีคนไทยเข้าไปร่วม อันนั้นถ่ายภาพรายละเอียดประมาณ 50 เซนต่อพิกเซล ก็คือละเอียดมากกว่าดวงนี้ แต่ส่งไปแล้วส่งไปเมื่อตุลาปีที่แล้ว อันนี้กำลังจะส่งภายในตุลานี้ ภารกิจของเขาก็คือถ่ายภาพเหมือนกัน แต่รายละเอียดต่ำกว่าก็คือประมาณ1 เมตรต่อพิกเซล แล้วก็ที่สำคัญตรงเนี้ยนอกจากถ่ายภาพนิ่งแล้วเนี่ยถ่ายวิดีโอได้ด้วย เก็บภาพเป็นวิดีโอได้ด้วย ก็คือดูเรื่องของการเคลื่อนไหว เวลาที่เราถ่ายอย่างเช่นขึ้นน้ำหรือว่าการจราจรอะไรพวกเนี้ยครับสามารถมอนิเตอร์ได้ แล้วก็นอกจากการถ่ายภาพแล้วเนี่ยดาวเทียม TOS 2A เนี่ยก็มีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่แอดขึ้นมามันเป็นเหมือนมัลติฟังก์ชันมันมีเครื่องรับสัญญาณเรือแล้วก็เครื่องบิน AIS แล้วก็ ADS-B AIS เนี่ยครับคือเรือที่แล่นอยู่บนท้องทะเลครับปกติเขาก็ส่งสัญญาณตำแหน่งชื่อเรือไปที่สถานีภาคพื้นแต่ที่โลกเรามันกลม Line of Sight อ่ะมันไปไม่ทั่วดาวเทียมพวกเนี้ยมันก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้ไปเติมช่องว่างตรงนั้น ไปรับสัญญาณของเรือช่องว่างที่มันไม่สามารถส่งข้อมูลไปที่สถานีภาคพื้นได้ทำให้มอนิเตอร์เรือได้อย่างแบบเรียลไทม์มากขึ้นรวมถึงเครื่องบินด้วยอย่างเหตุการณ์ MH370 ที่มันหายไปจากจอเรดาร์เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน coverage ของการสื่อสารดาวเทียมพวกเนี้ยก็ถูกออกแบบมาให้สามารถรับสัญญาณเครื่องบินได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเจ้าเนี่ยมันเอาไว้ถ่ายรูป มันใช้ในการส่งสัญญาณในคมนาคมได้ด้วยเหรอครับ ตัวภารกิจของตัวดาวเทียมเนี่ยมันจะเรียกว่าตัวระบบ payload ที่ 1 คือกล้องถ่ายภาพเพื่อรับแสงที่สะท้อนมาจากพื้นโลกเนี่ยเข้าตัว detector เนี่ยก็คือรับสัญญาณมาแล้วรับสัญญาณภาพมา แต่ว่าก็มี secondary payload ก็คือ payload ที่ 2ทำภารกิจในการเก็บข้อมูลเรือแล้วก็เก็บข้อมูลเครื่องบิน คือเวลาเรา operation น่ะเราก็จะเลือกสามารถสั่งให้เขาถ่ายภาพหรือเปิด receiver รับสัญญาณตรงนี้ได้ แล้วแต่ภารกิจที่เราอยากจะทำ ส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ตรงนี้ละครับ อย่างเช่นตรงนี้เอาไว้ทำอะไรครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเรามีการส่งเสริมผู้ประกอบการไทยก็คือใช้วัสดุผู้ประกอบการไทยในการพัฒนาดาวเทียมอย่าง TOS 2A แล้วก็เริ่มมีผู้ประกอบการไทยผลิตชิ้นส่วนไปใช้กับ TOS 2A ด้วยเหมือนกัน โดยผ่านการตรวจสอบจากผู้ผลิตที่ประเทศอังกฤษเราสั่งที่นี่ไปส่งไปที่อังกฤษแล้วถ้าผ่านมาตรฐานก็ติดกับ TOS 2A ทีนี้พอติดหมดแล้วเนี่ยเราก็ยังดำเนินการในการส่งเสริมต่อเราก็เริ่มผลิตแผงโซลาร์เซลล์โดยใช้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยที่มีโรงงานผลิตแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านเนี่ยแล้วเขาสนใจได้โอกาสเขาอยากมาทำเราก็เอาความรู้เราไปเสริมกับเขาแล้วเขาก็ผลิตตัวต้นแบบนี้ออกมาจะเห็นว่าลักษณะมันจะเหมือนกัน มันเปลี่ยนเป็นสีแดงป่ะครับ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งในการตรวจสอบการล้าวของการติดตั้งมันจะมีรอยล้าวนิดนึงอยู่ตรงที่เป็นแสงออกมาตามจุดเชื่อมต่อนะครับเห็นขอบใช่ไหมฮะที่ใส เป็น lesson learn ของเราว่าเวลาเราจะทำตัวที่จะใช้จริงเนี่ย
เราจะต้องไปปรับปรุงและแก้ตรงไหนอันนี้เป็นวิธีในการตรวจสอบ แสดงว่าเจ้าห้องนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นห้องทดลองไปในตัว และที่เราต้องใส่ชุดกันฝุ่น เพราะว่าถ้ามีฝุ่นไปเกาะมันจะทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรอย่างนี้ป่ะครับ อ๋อไม่ครับหลักๆเนี่ยห้องเนี้ยนอกจากกันฝุ่นแล้วยังควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็ความชื้นไม่ให้พวกวัสดุมันมีการเกิด เสื่อมสภาพ เสื่อมสภาพหรือเป็นสนิมหรืออะไรพวกเนี้ยครับเราทำดาวเทียมถ่ายภาพเนี่ยมันต้องมีเลนส์ถ้ามันฝุ่นไปติดที่เลนส์เงี้ยแล้วเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแล้วส่งไปคุณอวกาศมันถ่ายภาพมามันติดฝุ่นเราขึ้นไปเช็ดมันไม่ได้ 10 ปีก็จะมัวอยู่อย่างนั้น แล้วคนที่ตรวจสอบไฟล์แม่งปวดหัวเลยแบบ พี่ครับมีบ้านหลังนี้งอกขึ้นมาไม่ใช่ฝุ่น นั่นแหละครับปัญหาเราเลยต้องแบบคุม environment ตั้งแต่ตรงนี้ โอเคครับ ไปต่อไหม ไปต่อเรื่องต่อครับ เครื่องทดสอบ ตรงนี้คืออะไรครับ ก็สำหรับในห้องนี้นะคะในส่วนของที่เหลือเนี่ยจะเป็นสเตชันของการทดสอบดาวเทียม ทีนี้ถามพวกพี่ๆก่อนค่ะว่าพี่ลองจินตนาการดูว่าการที่ดาวเทียมจะขึ้นสู่อวกาศอะค่ะจะต้องเจออะไรบ้าง ความร้อน เพราะ ดูในหนังเปล่าเวลาขึ้นไปไงที่มันเหมือนไฟลุก แต่เขาอยู่ในจรวดอาจจะไม่ได้ร้อน ต้อง ขนาดนั้น ต้องเย็นดิเราขึ้นอยู่ข้างบนเราเย็นใช่ป่ะ จริง ๆ แล้วมันร้อนหรือเย็นครับตอนที่เขาขึ้นไป ตอนที่อยู่ในหัวจรวดอะค่ะจะมีการควบคุมอุณหภูมิเราเรียกว่าเราจะ isolate temperature เอาไว้ คือตัวหัว fairing ของจรวดอะค่ะจะเป็นตัวที่ควบคุมอุณหภูมิภายในแล้วก็จะมีการปล่อยพวกก๊าซเฉื่อยที่จะเหมือนกับป้องกันไม่ให้เกิดการปนเปื้อน แต่จริงๆมันจะมีอีกแฟกเตอร์หนึ่งที่สำคัญพี่ลองนึกดูเหมือนตอนพี่ดูหนังนักบินอวกาศขึ้นไปเขาทำท่ายังไง ปั๊บเขาจะนั่งท่านี้แล้วไม่จะ พร้อมแล้ว อ๋อ คือหนาว ใช่เย็น แรงสั่นนี่เอง สั่นสะเทือน ใช่ค่ะ กระแทกแบบนี้ใช่ไหมฮะ นี่ไง นี่เขย่า อ๋อ เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องนี้ก็คือเครื่องเทสว่าถ้าเจอแรงสั่นเขาจะเป็นยังไงบ้าง ของเราจะพังหรือเปล่า ซึ่งแรงสั่นนี้ใกล้เคียงหรือว่าเท่ากับบนจรวดเลยฮะ ใช่ค่ะก็คือจริงๆแล้วอะค่ะโดยจรวดนำส่งอะค่ะจะมีฟิกมาเลยว่าเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าเทสโปรไฟล์คือแรงสั่นสะเทือนที่จะเกิดขึ้นในจรวดส่งมาให้เราเทสตามนั้นเลย เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าดาวเทียมเราอะค่ะที่ขึ้นไปสั่นงึกๆๆอยู่บนจรวดเนี่ยหนึ่งมันจะไม่พังเนาะสองถ้ามันพังเนี่ยปัญหาคือมันจะไปโดนเพื่อนข้างๆและก็จะทำให้มิชชั่นของเขาเฟลได้ เพราะว่าปกติอะค่ะณปัจจุบันเนี่ยการนำส่งตัวดาวเทียมขึ้นไปกับจรวดเนี่ยเราไม่ได้ไปแค่คนเดียว เราจะเรียกว่าเหมือนกับเป็นไรด์แชร์ลิงคือมีดาวเทียมหลายๆดวงอะค่ะไปด้วยกันมันก็ทำให้ค่านำส่งถูกลง 1 เที่ยวใส่ดาวเทียมไปได้เยอะสุดกี่ดวงครับ มันขึ้นอยู่กับขนาดของจรวดค่ะคือหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเมน satellite คือเหมือนกับซื้อตั๋วที่เป็น first class ก็จะเป็นผู้นำเป็นคนหนึ่งที่จะสามารถกำหนดได้ว่าฉันอยากบินวันที่เท่าไหร่ช่วงไหนแล้วก็ที่ความสูงเท่าไหร่สองก็จะเป็น second priority คือเหมือนกับเป็นชั้นรองลงมาก็แล้วแต่ผู้นำส่งแล้วว่าเขาจะขึ้นไปเที่ยวเนี้ยแล้วคนที่อยู่ secondary อะอยากจะไปด้วยกันไหม เป็น business class เนาะ ใช่ค่ะ มี economy แล้วก็ นะฮะ มี economy ก็คล้ายๆกับเหมือนเป็นดาวเทียมที่เป็นคิวแซดก็จะไซส์จะเล็กลงมากว่านี้แต่อาจจะสักประมาณ10 คูณ 10 เซนหรือ 10 คูณ 30 เซนก็จะเป็นในแง่ของที่เป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนทำแล้วก็จะเรียกว่าเป็นดาวเทียมเช่นกัน เข้าใจละมีตัวรองมีตัวที่แบบ ใช่ค่ะ ทดลองได้ด้วย ทีเนี้ยในกรณีเช่น คนที่จ่ายแพงที่สุดเนี่ยที่เป็น first class เขาบอกว่าเฮ้ยฉันทำดาวเทียมไม่เสร็จฉันอาจจะมีปัญหาระหว่างการทดสอบมันอาจจะมีการเลื่อนการนำส่งเพราะว่าคนที่จ่ายแพงที่สุดเนี่ยยังไม่เสร็จ แปลว่าคนที่ซื้อbusiness กับซื้อ economy ก็ต้องเลื่อนตามเหรอครับ ถูกต้องค่ะ ก็จะต้องมีการรอ ตะกี้ได้ทราบมาว่าค่าขนส่งครั้งละประมาณ1 ล้านเหรียญแสดงว่า first class จะแพงกว่านี้อีก ก็จะแพงกว่านี้จะสามารถกำหนดได้ว่าทั้งจรวดอะค่ะจะขึ้นอยู่กับเรา แต่ทุกคนจะต้องมีการเทสโปรไฟล์ก็คือเทสให้รู้ว่าที่จะขึ้นไปสู่จรวดอะค่ะที่เจอไอ้แรงสั่นสะเทือนตลอดการเดินทางอะค่ะตัวเราเนี่ยจะทนได้หรือเปล่า แล้วใครเป็นคนดูแลประกันว่า3 คนเนี้ยผ่านแล้วน่าจะไปด้วยกัน เราจะ ได้ มีผลการทดสอบอะค่ะส่งไปให้กับเจ้าของจรวดคือเขาจะมีเหมือนเป็นเทสมาเราเทสทั้งหมดคือเราถือฟิโลโซฟีที่ว่าถ้าดาวเทียมจะพังให้มันพังที่นี่ทดสอบให้มันพังที่นี่อย่าได้ไปพังข้างบน แล้วเวลาขนส่งไปอะครับเห็นว่าดาวเทียมมีหลายแบบมีหลายระยะบางที่ไป500 กิโลบางที่ไป 36,000 แล้วอย่างเงี้ยครับคือดาวเทียมทุกดวงที่ขึ้นไปเนี่ยไปที่เดียวกันไหมฮะหรือว่ามีแวะจอดตรงนี้อีกคนนึงไปข้างบน จะขึ้นอยู่กับตามที่บอกอะค่ะว่าคนที่เป็น first class เนี่ยเขาจะเป็นคนเลือกก่อน จริง ๆ แล้วมันจะกำหนดว่าอาจจะขึ้นบินที่ความสูงสัก 600 กิโลเมตรก็คือตัว first class เนี่ยบอกว่าฉันอยากไปที่ 600 กิโลเมตรตัวคนที่ 2 ที่เป็น business ลงมาจริงๆเขาอาจจะอยากไปที่ 550เขาอาจจะต้องยอมไปที่ 600 แล้วเขาก็ลดความสูงด้วยตัวดาวเทียมเนี่ยลงมาเองหรือบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไฟเนี้ยมัน600เขาอาจจะแบบไม่เป็นไรเราเน้นประหยัดก็ไปหรือถ้าเกิดเป็นดาวเทียมที่แบบว่าเป็นชั้น3อะค่ะที่เหมือนกับของนักเรียนของนักศึกษาค่ะเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่ได้สนใจที่ความสูงขอแค่ให้เขาได้ขึ้นไปก็พออย่างถ้าบอกราคาสุดท้ายอะที่บอก10 คูณ 10 เซนอย่างเงี้ย ค่ะ ค่าส่งเท่าไหร่ครับ ประมาณ5 ล้านบาทได้อะค่ะ5 ล้านบาท
สมมติว่า10 คูณ 10 ขนาด 10 คูณ 10 เซน ก็5 ล้านบาท ค่ะใช่แต่ว่าทีเนี้ยมันจะมีหลายใครทีเดียวว่าเราคุณจะเอาความแม่นยำขนาดไหนด้วย หรือว่ามันขึ้นอยู่กับจรวดด้วยค่ะ เช่น ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยจรวดอันเนี้ยเพิ่งทำใหม่เลย เป็นไฟล์ปฐมฤกษ์คุณอยากลองเสี่ยงไหมค่านำตกอาจจะ1 ล้านหรือ 2 ล้าน แต่ว่าในกรณีของจรวดที่เขาขึ้นบ่อยๆแล้วที่เขาบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะแม่นยำและไม่เกิดปัญหาราคาก็จะแพงขึ้น เพราะว่าตอนนี้หลายๆประเทศอะค่ะคือเขาก็มีการทำจรวดขึ้นมาใหม่ อาจจะมีแบบไฟที่แบบว่าลูกค้าขึ้นฟรี แต่ไม่รู้จะระเบิดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าทีเนี้ยมันก็อยู่ที่ลูกค้าว่าลูกค้าอยากลองไฟไหน แต่ว่าอย่างในของเราเองอะค่ะคือเราก็จะเลือกที่เราเรียกว่ามี reliability คือความน่าเชื่อถืออะค่ะที่ 90% ก็คือจากสถิติที่เขาส่งมาแล้วเนี่ยก็คือจะต้องผ่านการเหมือนทุกไฟจะต้อง success เกิน 90% แต่ 10% นี้ก็ยังลุ้นอยู่นะ ก็ยังต้องไปนั่งดู ใช่ค่ะ พูดถึงจากเลยอยากรู้ว่าอัตราการส่งดาวเทียมเนี่ยจริงๆแล้วใน 100% เนี่ยโลกนี้ทำได้ความแม่นยำเท่าไหร่ครับ จริงๆถามว่าได้แม่นยำเท่าไหร่ก็ค่อนข้างที่ด้วยเทคโนโลยีณปัจจุบันนะคะเรียกว่าค่อนข้างที่จะแม่นยำเลยก็คืออย่างเช่นเราบอกว่าขึ้นไปที่550อะค่ะก็จะได้ที่550บวกลบกันเนี่ยประมาณสัก10 กิโลเมตรซึ่งระดับในอวกาศเนี่ยเราถือว่ามันไม่ได้สูงมาก แล้วราคาล่ะครับถ้าเราไปที่500กับไป 36,000เนี่ย ก็ราคาก็จะแตกต่างกัน มันต่างกันเยอะไหม เยอะค่ะ เพราะว่าเชื้อเพลิงของจรวดหรือว่าการขึ้นไปอะ ถ้าเราส่งตัวนี้ด้วยราคา1 ล้านเหรียญแต่ตัวที่ไป 36,000อะครับจาก1 ล้านเหรียญจะไปเท่าไหร่ คือจริงๆอะค่ะมันอาจจะไม่ได้ขึ้นไปด้วยจรวดมันจะมีที่วงโคจรหนึ่งที่จรวดอะค่ะจะไปถึง แล้วตัวดาวเทียมจะค่อยๆ ปรับความสูง ใช้เชื้อเพลิงในตัวเอง ใช้เชื้อเพลิงในตัวเองก็ฟิป ขึ้น ไปใช่ แสดงว่าตอนที่ทดสอบก็คือเราเอาเขาขึ้นไปอินสตอลไว้บนแท่นนั้นใช่ไหมครับ บนแท่นเนี่ยค่ะในเรื่องของการสั่นนะถ้าลึกลงไปอีกคือมันต้องสั่น3 แกน x y z อ๋อ ก็คือมันจะแนวทั้งแนวระนาบแล้วก็ทั้งแนวตั้งก็จริงๆตัวเครื่องเนี้ยค่ะถ้าเห็นไอ้หัวตัวเฮดเดอร์เนี้ยมันจะหมุนขึ้นไปได้แล้วดาวเทียมก็จะตั้งแต่ว่าวันนี้ที่เราสั่นให้ดูเนี่ยจะเป็นในแนวนอน ต้องผ่านกี่รอบครับ ถึงเราจะส่งได้ละ มันจะมีการทดสอบเหมือนกับต่ำกลางแล้วก็สูงอะค่ะคือเราจะทดสอบเป็นซีเควนซ์ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็คือต้องให้ครบลูปตามที่ตัวลอนเชอร์กำหนด เครื่องสั่นแพงไหมครับ แพงค่ะ ไปลองไปยืนดู เผื่อมาเป็นเครื่องเล่นระหว่างแบบเอาจะใช้คุ้มๆไง อยากรู้ใช่ไหมอยากไปเครื่องเล่นราคาเท่าไหร่ครับ ก็ครึ่ง100 ล้านนะครับ 50 ประมาณ ล้าน 50 ล้าน อยากเล่นใช่ไหมไปขายบ้านตัวให้หมดนะขายกีตาร์ขายให้หมด ทางนู้นคืออะไรครับ เครื่องเนี้ยค่ะ มันจะเป็นเหมือนจานหมุน ตัวดาวเทียมเนี่ยเราต้องหา CG Center of Gravity ใช่ ครับ เพราะว่าดาวเทียมอะค่ะเมื่อขึ้นไปในอวกาศแล้วเนี่ยจะขึ้นไปในสภาวะที่ไร้แรงโน้มถ่วง เราก็ต้องหาว่า CG ของดาวเทียมอะค่ะอยู่ตรงไหน เราจะได้เห็นแกนกลางเวลาที่เขาหมุนเคว้งใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ถ้าลึกๆเข้าไปอะค่ะในตัวดาวเทียมอะค่ะเราจะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการคอนโทรลตัวดาวเทียมให้เอียงตัว เครื่องเนี้ยค่ะจะทดสอบไม่เรียกว่าสิ่งที่เป็นแรงหมุนว่าอย่างเช่นพี่มีวัตถุแล้วพี่ต้องการหมุนต้องใช้แรงเท่าไหร่มันถึงจะหมุนได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือคล้ายๆกับถ้าเราเอามือแนบลำตัวเราหมุนเราจะได้ค่าหนึ่งเมื่อดาวเทียมขึ้นไปด้านบนนะคะจริงๆแล้วตัวดาวเทียมจะมีแผงโซลาร์เซลล์ที่มันจะกางออกเราก็ดูว่าถ้าเรากางการหมุนก็จะแตกต่างกัน CG อาจจะย้ายไปนิดนึง ใช่แล้วค่ะ อ๋อ ก็อันเนี้ยค่ะก็คือจะเป็นค่าเริ่มต้นแล้วก็ให้ทางวิศวกรนะคะเอาไปคำนวณในเรื่องของการเอียงตัวของดาวเทียมเพราะว่าเราขึ้นไปเนี่ยที่550 กิโลเมตรเอียงตัวผิดไป1 องศาเนี่ยอาจจะผิดจังหวัดได้ ข้างๆนี่เห็นเขียนว่า 18.2G อันนี้มันคือค่าอะไรครับ เป็นค่าในการหมุนแม็กซิมัมที่เครื่องนี้ทำได้อะค่ะ โดยหลักๆอะค่ะก็คือเครื่องนี้จะหาในเรื่องของตัว Center of Gravity ก็คือในเรื่องของจุดศูนย์กลางของตัวดาวเทียม แล้วก็ความเฉื่อยในการหมุน ถ้าเรากำลังจะผลิตดาวเทียม1 ดวงเนี่ยแสดงว่าน่าจะมีอุปกรณ์ที่ต้องเข้าแล้วก็ออกในช่วงเวลาหนึ่งเช่นตอนประกอบอาจจะมีอุปกรณ์แบบมาเซตแบบหนึ่ง ใช่ค่ะ แต่พอใกล้เสร็จแล้วอุปกรณ์มันถึงเป็นอุปกรณ์แบบที่มาเซตเช่นการเทสมาเทสแบบ CG บ้างมาเทสฝั่งแรงสั่นบ้างถูกไหม ใช่ค่ะ เพราะมันก็จะมีของที่เข้าออกตลอดเวลา คือจริงๆ แล้วอะค่ะเราจะเซตให้ที่เนี่ยเป็นในเรื่องของห้องประกอบแล้วก็ทดสอบตัวดาวเทียม โดยที่เบย์แรกที่พวกพี่เข้าไปอะค่ะจะเป็นเบย์ในเรื่องของการประกอบพอประกอบเสร็จแล้วปุ๊บเราจะมีเครนทางด้านบนนะคะจะเป็นตัวยกตัวดาวเทียมให้มาลงเครื่องทดสอบต่างๆ ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นสถานีในการทดสอบดาวเทียม เพื่อที่จะให้ครบวงจรที่ตัวดาวเทียมอะค่ะจะต้องเจอ เราจะวนมาตามที่บอกเมื่อกี้ว่า ถ้าดาวเทียมจะพังให้มันพังที่นี่ ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากพาลูกๆมาดู ผมว่าที่นี่ค่อนข้างใกล้กับสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ที่นี่เขาเปิดให้คนนอกเข้าไหมครับ ส่วนมากตรงสถานีทดสอบอะค่ะจะไม่เปิดให้คนนอกเข้า แต่ว่าเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น Space Inspirium ก็จะเหมือนจำลองในเรื่องของการทดสอบ แล้วก็มีในส่วนของตัว Mock Up ที่เป็นตัวดาวเทียม แต่ว่าถ้าณตอนเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดจะอินไซต์อะค่ะเราจะรับเป็นน้องๆที่เข้ามาฝึกงานกับเรา โอเค ฝึกงานนะ แล้วทางฝั่งนู้นผมเห็นว่ายังมีเครื่องอีกมากมาย ใช่ เรา ค่ะ จะได้ดูไหม เดี๋ยว ค พา รับ ไปดูต่อ โอเคครับ หลังจากที่เราดูในเรื่องของการสั่นสะเทือนนะคะที่นั่งบนจรวดสั่นมาแล้วตึ๊กๆหลังจากที่โดนดีดออกจากจรวด
ดูแล้วว่าดาวเทียมหมุนตึกหมุนอย่างไรทิศทาง ดาวเทียมเริ่มเข้าสู่ในเรื่องของการทำการทรงตัวเสร็จแล้วปุ๊บต้องไปเจอในเรื่องของที่เรียกว่าอุณหภูมิเพราะว่าดาวเทียมขึ้นไปในอวกาศอะค่ะเราจะเจอสภาพที่เป็นร้อนเย็นสลับกันใน1วัน24ชั่วโมงอะค่ะตัวดาวเทียมจะหมุนรอบโลกเนี่ยประมาณ16รอบใน1รอบจะเจอร้อนและเย็นสลับกันไปอีก ร้อนที่ว่าร้อนเท่าไหร่ครับ จริงๆร้อนเท่าไหร่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าทางวิศวกรนะคะออกแบบเอาไว้ให้สิ่งนี้ทนอุณหภูมิหรือว่ารับความร้อนได้เท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีในแง่ของการติดในเรื่องของแผ่นที่มันสะท้อนความร้อนออกไปแต่ณวันนี้ค่ะในวงโคจรที่เราขึ้นไปที่550กิโลเมตรอะค่ะความร้อนที่เราเจอตรงแผงโซลาร์เซลล์อะค่ะประมาณสัก 90-100 องศาแล้วก็ติดลบที่ 60 องศาเราต้องเจออย่างเงี้ยตลอดอายุการใช้งานของดาวเทียมช่วงที่เป็น 90 นั้นบินผ่านเมืองไทยไหมฮะหรือไงไม่ค่ะมัน อย่างที่เราเห็นนะคะว่าในดาวเทียมจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างเยอะคล้ายๆกับมือถือเราเวลาเล่นนานๆ มันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆมันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะเริ่มแบบฉันไม่ไหวแล้วนะฉันขอเลิกไปก่อนจนมันจะคูลดาวน์ทีนี้ค่ะเราต้องให้มั่นใจว่าอุณหภูมิที่ดาวเทียมเจอค่ะจะสามารถทนได้ตลอดภารกิจแล้วก็สามารถทำงานได้แล้วก็พอขึ้นไปด้านบนนะคะเราเจอสภาพที่เป็นสุญญากาศการระบายความร้อนจะแตกต่างจากบนโลกเพราะว่าบนโลกเรามีอากาศเป็นตัวกลางอากาศจะช่วยในการพาความร้อนคล้ายๆกับมีกองไฟพี่นั่งอยู่ตรงนี้มีความร้อนจากกองไฟมาก็คืออากาศจะเป็นตัวพาแต่ว่าจริงๆแล้วขึ้นไปในอวกาศนะคะจะไม่มีสิ่งนี้เราจะใช้ในเรื่องของการแผ่รังสีออกจากตัวดาวเทียมซึ่งนั่นแปลว่าอุณหภูมิที่ออกจากตัวดาวเทียมอะค่ะจะช้าลงกว่าปกติในฐานะที่คนที่ไม่รู้ว่าการระบายความร้อนในการแผ่รังสีมันทำงานยังไงครับมันจะออกมาในรูปแบบของคลื่นนะคะที่จะแผ่รังสีออกไปโดยที่ตัวกล่องเป็นคน activate มันจะขึ้นอยู่กับลักษณะของพื้นผิวเช่นพื้นผิวที่มีความมันวาวเงี้ยค่ะก็จะสามารถแผ่ได้ดีกว่าพื้นผิวที่ขรุขระมันจะขึ้นอยู่กับในเรื่องของการออกแบบค่ะแล้วก็จริงๆแล้วในเรื่องของสีขาวกับสีดำก็จะแตกต่างกันไปอีกอย่างเช่นตัวสีขาวก็จะแผ่ขึ้นไปได้ดีกว่าซึ่งที่เราต้องทดสอบการแผ่ความร้อนของดาวเทียมเป็นเพราะว่าเราต้องการดูความสามารถในการระบายความร้อนจากตัวเขาออกไปในสเตชันเนี่ยค่ะเราเรียกว่าการทดสอบการทนทานต่ออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงในอวกาศก็คือเราจะให้อุณหภูมิที่เป็นร้อนและเย็นนะคะตามที่บอกว่าในวันหนึ่งเนี่ยมันวนรอบสลับกันเราก็จะมีการทดสอบร้อนเย็นเนี่ยค่ะสลับกันไปเป็นไซเคิลเรื่อยๆอย่างน้อยประมาณ 3-5ไซเคิลหรืออาจจะมากกว่านี้ก็ในเทสแคมเปญก็จะใช้เวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์อันนี้คือเร่งไปได้ถึง90และลบ60เลยเหรอครับจริงๆในตอนที่เราทดสอบอะค่ะเราจะไม่ได้ทดสอบถึงขนาดนั้นเพราะว่าพอเราวนมาในเรื่องของการออกแบบตัวดาวเทียมอะค่ะคือหมายถึงว่าเราจะรู้ว่าอุปกรณ์ข้างในอะค่ะที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์มันจะทนอุณหภูมิได้ประมาณ-20 ถึง+50 องศาคือเราจะเน้นในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็นตัวอิเล็กทรอนิกส์ข้างในเพื่อให้มั่นใจว่ามันจะสามารถทำงานได้เราจะจำลองว่า-20 องศานะตัวอุปกรณ์เปิดติดหรือเปล่าเพราะว่าอย่างในมือถือของเราเนี่ยอย่างเช่นกล้องถ่ายรูปเราไปที่ติดลบบางทีมันใช้งานไม่ได้มันเปิดไม่ได้แล้วก็ลองว่าเฮ้ยถ้ามันเจอ-20เปิดได้ไหมเจอที่50องศาเปิดใช้งานแล้วมันโอเวอร์เทมหรือเปล่าเราก็จะทดสอบไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีการเก็บค่าค่ะว่าต่อให้มันทำงานได้ก็จริงแต่ผลที่ออกมามันเพี้ยนหรือเปล่าเราก็จะมีการเช็คเข้าไปเรื่อยๆจนมั่นใจว่าโอเคเจออุณหภูมิเท่านี้แล้วมันจะสามารถทำงานได้ตอนนี้มีการทดลองอยู่จริงๆไหมครับตอนนี้ยังไม่มีการทดลองค่ะแต่ว่าจะมีในส่วนของตัวอาจจะเดี๋ยวให้ดูตรงหน้าจอค่ะเข้าไปได้นะครับเข้าไปในนี้นั่นแน่น่าจะตายเล่นซะแล้วเดี๋ยวครับสวัสดีครับเดี๋ยวเปิดให้ดูไหมเปิดได้เหรอเปิดได้เหรอครับดูครับดูครับว้าเสียงเท่จัดคนนี้เขาดูดึงออกมาแบบเบามากเลยเนาะทางด้านในอะค่ะถ้าเห็นตัวเป็นเพจดำๆอะค่ะเราจะติดตั้งตัวดาวเทียมไว้ด้านในติดตั้งเสร็จแล้วอะค่ะจะมีการใส่พวกสายทดสอบลากออกมาที่รูทางด้านนอกแล้วก็มีการทดสอบตัวฟังก์ชันต่างๆแล้วเราก็ปิดประตูเข้าไปแล้วก็ดูดอวกาศออกให้ข้างในเป็นแวคคัมพอข้างในเป็นแวคคัมแล้วเนี่ยมันจะเหมือนจำลองแล้วว่าขึ้นไปที่เป็นสุญญากาศเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็จริงมันจะมีอีกมิติหนึ่งก็คือว่าเราจะเกิดในสิ่งที่เรียกว่าเป็น outgassing คือของแข็งของที่ต้องการระเหิดกลายไปเป็นไออะค่ะคล้ายๆแบบพวกพลาสติกณปัจจุบันเราอยู่บนโลกมันมีพวกแรงกดมามันจะไม่ระเหิดขึ้นไปแต่ว่าพอขึ้นไปในอวกาศพวกนี้อาจจะเกิดการระเหิดหรือว่ารอยบัตรกรีเราที่มันอาจจะเกิดโพรงอากาศเล็กๆข้างในพอเราขึ้นไปในอวกาศอย่างที่พี่ว่ามันก็จะเกิดการระเบิดออกทีเนี้ยเราก็จะมาเทสเครื่องนี้เพื่อให้มั่นใจว่าปัจจัยพวกนี้มันจะไม่เกิดขนลุกนี่ขนาดเป็นเหมือนแค่ดาวเทียมถ่ายรูปแล้วจรวดที่ส่งคนน่าจะแบบยากขึ้นไปอีกใช่ค่ะมันก็จะมีความเข้มข้นที่แตกต่างกันเพราะว่าอย่างเราทำดาวเทียมอะค่ะเราก็เหมือนกับการทำเครื่องบินอย่าง
เครื่องบินถ้าเสียหายมันเกิดปัญหาถึงชีวิตของคนที่อยู่ด้านบน อย่างดาวเทียมถ้าเกิดความเสียหายหรือไม่สามารถทำงานได้มันก็คือมูลค่าของเงินงบประมาณที่เราเสียไปเราถึงบอกว่าเราต้องมั่นใจว่าทุกสเตชันที่เราทดสอบอะค่ะดาวเทียมจะผ่านการทดสอบ เพื่อให้มั่นใจว่าขึ้นไปด้านบนแล้วเนี่ยดาวเทียมมาใช้งานได้เพราะเราขึ้นไปซ่อมดาวเทียมข้างบนไม่ได้หรือเอากลับลงมาไม่ได้ห้องทดลองและประกอบอันเนี้ยครับมีดาวเทียมกี่ดวงแล้วครับที่ผ่านการทดสอบณปัจจุบันนะคะมีทีออส2แล้วก็มีของต่างประเทศอีก1ดวงค่ะที่เข้ามาแล้วก็ณปัจจุบันเรากำลังทำในส่วนของทีออส3เดี๋ยวนะครับจากต่างประเทศจากสิงคโปร์ค่ะที่เขาเข้ามาใช้ฟัซิลิตี้ของเราทดสอบสิงคโปร์แจ๋วใช่ก็คือเขาเข้ามาทดสอบที่เราแล้วก็กำลังจะมีแล้วก็ณปัจจุบันทางจิสด้าค่ะกำลังทำทีออส3อยู่ก็คือตัวทีออส3เนี่ยจะเป็นดาวเทียมที่ออกแบบประกอบโดยคนไทยแล้วก็ทดสอบเองที่ประเทศไทยตอนทีออส3ต้องมาดูอีกทีนะอย่างทีออส3เนี่ยครับตั้งแต่1จนถึง100อ่ะคิดว่าใช้เวลากี่ปีฮะประมาณ3 ปีค่ะเพราะว่าอย่างที่เราให้ฟังว่ามันมีขั้นตอนในการทดสอบที่ค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วตอนทีออส2อะครับทีออส2อะค่ะเราใช้เวลา2 ปีเพราะว่าเราไปผลิตร่วมกับผู้เชี่ยวชาญที่ประเทศอังกฤษแต่ว่าณวันนี้เรามาทำเองในไทยแล้วก็เราเน้นให้ผู้ประกอบการไทยอะค่ะทำด้วยซึ่งนั่นแปลว่ามันจะมีเฟสที่เราไปสอนผู้ประกอบการไทยทำอย่างที่พี่ๆเห็นเมื่อตะกี้นี้ก็คือเหมือนเราใช้เวลาในการกรูมมิ่งผู้ประกอบการไทยเพื่อให้เขาได้ทดลองทำก่อนถ้าแบบอยากลองเทสจริงๆว่าแบบดาวเทียมเป็นไงเนี่ยลองตั้งไว้บ้านพี่แนทดูครับว่าเขาเดินเตะไปเรื่อยๆนะเทสแรงกระแทกทำน้ำหกอะไรเงี้ยครับคือตะกี้เรามีทดสอบการสั่นไปแล้วใช่ไหมฮะเรามีทดสอบอุณหภูมิไปแล้วนี่ต้องทดสอบอะไรอีกไหมฮะจริงๆมันจะมีตัวเครื่องนู้นนะคะที่เราไม่ได้ถ่ายอันนั้นจะเป็นในส่วนของช็อคเทสมันจะคล้ายๆกับว่าตอนที่พี่ขึ้นไปในจรวดแล้วมันเกิดการสลัดชิ้นส่วนมันจะเกิดแรงช็อคขึ้นไม่ใช่แค่สั่นธรรมดาใช่ไหมครับแต่มันเป็นตอนที่มันปลดท่อนนะคะมันจะเกิดแรงช็อคแต่ว่าปกติอาจจะทดสอบในระดับที่เป็นตัวอุปกรณ์ก็ได้หรือทดสอบที่เป็นดาวเทียมก็ได้ทีเนี้ยความเข้มข้นในการทดสอบมันจะแตกต่างกันไปแต่ว่าจริงๆแล้วโดยรวมอะค่ะก็จะมีตัวนี้แล้วก็จะมีอีก1ตัวที่มันจะเป็นในเรื่องของการทดสอบในเรื่องว่าตัวสัญญาณรบกวนเราขึ้นไปอะค่ะว่าตัวดาวเทียมเราอะมีการปล่อยสัญญาณหรือจรวดเนี่ยมีการปล่อยสัญญาณแล้วมันกวนกันหรือเปล่าไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆแล้วดาวเทียมออนเองเทสกันเยอะมากเลยเนาะอย่างหนึ่งที่เพิ่งคิดมาได้เราสื่อสารขึ้นไปยังไงครับ500กิโลเมตรเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูในเรื่องของสถานีรับส่งสัญญาณดาวเทียมค่ะเพราะว่าเราจะมีจานดาวเทียมที่รับส่งสัญญาณกับดาวเทียมว้าวพูดส่งได้ดีมากแต่ก่อนไปขออีกอันนึงก่อนอยากเล่นคุณเดินสโลว์โมชั่นเข้าไปหน่อยเร็ว I don't wanna close my eyes นี่ไงก็หลังจากที่เมื่อกี้พวกพี่ๆได้เห็นตัวดาวเทียมแล้วนะคะก็เดี๋ยวหนูจะพามาดูในส่วนของตัวรับสัญญาณดาวเทียมค่ะว่าดาวเทียมที่เราผ่านการประกอบทดสอบมาแล้วอะค่ะแล้วก็ตัวดาวเทียมเนี่ยมันทำงานมันรับสัญญาณมันสื่อสารกันยังไงอะค่ะก็เดี๋ยวพาไปชมที่ห้องนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวคอนโทรลตัวดาวเทียมอะค่ะเราจะเห็นในส่วนของตัวหน้าจอแล้วก็จะมีในส่วนของตัวจานรับสัญญาณดาวเทียมอันนี้คือตัวที่อยู่จริงๆตอนนี้เหรออันนี้คือตัวทีออส2ค่ะที่ขึ้นไปบนอวกาศค่ะก็เดี๋ยวจะมีทางนี้นะคะทางพี่แจ็คนะคะจะเป็นคนสวัสดีครับเดี๋ยวนะครับรูปที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือรูปจริงเหรอครับพี่ใช่ครับว้าวตึกเนี่ยเห็นต้นไม้ใหญ่ๆแม้กระทั่งเรือเล็กๆก็เห็นพี่เขากำลังโปรเซสภาพอยู่ครับแล้วก็ผลิตภาพจริงที่ได้จากดาวเทียมทีออส2เราสามารถที่จะแยกแยะได้ว่าอันนี้คือเรือสปีดโบ๊ทเรือบรรทุกนักท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ยครับสามารถแยกแยะลงไปได้ถึงขนาดนั้นเราซูมได้ขนาดไหนครับพอจะมีตัวอย่างให้ดูไหมครับจริงๆแล้วภาพมันจะรายละเอียดเนี่ย50 เซนต่อ1พิกเซลอยู่แล้วลองขยายดูก็ได้อันนี้ทำแล้วถือว่าชัดมากนะถ้าเทียบว่าถ่ายมาจาก500-600กิโลอ่ะ620กิโลครับ620กิโลใช่ครับวันนี้ดาวเทียมทีออส2ถ้ามีภรรยาผมมาขอดูภาพอะไรแบบนี้อย่าให้นะได้ครับอันตรายมากเลยครับผมจะเก็บไว้ลบไปเลยครับแต่ห้องนี้แบบมันเหมือนกับเวลาเราดูหนังที่เขาเป็นปฏิบัติการกันอ่ะจริงๆห้องนี้ทำอะไรบ้างครับปกติแล้วห้องเนี่ยครับมันจะมีอยู่4ส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนของการวางแผนถ่ายภาพทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ส่วนของการควบคุมดาวเทียมแล้วก็วิเคราะห์วงโคจรอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่อยู่งานเบื้องหลังก็คือทางแอดมินงานซัพพอร์ตคอยดูแลว่าระบบเนี่ยมันจะต้องใช้งานได้อยู่ตลอดเวลาที่เรารับสัญญาณที่เราติดต่อกับดาวเทียมอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้เนี่ยจะอยู่ที่ตึกปฏิบัติการเฟส 1ก็คือห้องรับสัญญาณตรงนั้นเนี่ยเขาจะรับสัญญาณจากดาวเทียมลงมาที่จานรับสัญญาณเสร็จแล้วก็จะส่งมาโปรเซสที่นี่รูปมันมีรายละเอียดสูงพอสมควรนะครับแล้วก็อยากรู้ว่าใน1วันอย่างเงี้ยเราถ่ายรูปอย่างเงี้ยประมาณสักกี่ใบครับปกติแล้วเนี่ยเราจะมีคำสั่งถ่ายภาพอยู่นะครับแล้วแต่ว่า
ลูกค้าเนี่ยต้องการหรือว่าผู้ใช้ภาคเนี่ยต้องการพื้นที่ที่ไหนบ้างนะครับอย่างในประเทศไทยหรือปัจจุบันเนี่ยที่เราเริ่มใช้งานเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยประมาณวันละ10 กว่าออเดอร์ถึง 20 ออเดอร์แต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะถ่ายได้มากกว่านั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้มีมากน้อยขนาดไหนพอมันวนเป็นรอบโลกแบบนี้เราก็ผ่านประเทศอื่นด้วยใช่ครับเราก็ถ่ายรูปประเทศอื่นได้ด้วยไหมฮะก็ถ่ายได้ครับดาวเทียมเนี่ยเขาจะโคจรอยู่รอบโลกเนี่ยวันละประมาณ14-15 รอบเมื่อโลกเราหมุนไปตามเวลา24 ชั่วโมงเนี่ยดาวเทียมจะโคจรรอบโลกในแต่ละวันด้วยแต่ใน14 ครั้งต้องผ่านประเทศไทยใช่จะผ่านประเทศไทย2 ครั้งในตอนเช้าแล้วก็ผ่านตอนกลางคืนอีก2 ครั้งเวลาที่ดาวเทียมโคจรผ่านประเทศไทยไปแล้วเนี่ยไปทวีปอื่นหรือประเทศอื่นเนี่ยดาวเทียมก็จะเก็บข้อมูลไว้ในตัวเมมโมรีพอช่วงเวลากลางคืนเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่แบบนี้มานั่งแบบนี้ครับอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณสัก 2-3 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนครับเพื่อจะติดต่อกับดาวเทียมแล้วก็รับสัญญาณจากดาวเทียมที่ถ่ายไว้ในเมมโมรีจากประเทศอื่นเนี่ยแล้วก็มาดาวลิงก์ที่นี่อีกครั้งหนึ่งในขาขึ้นในด้านมืดคุณลองคิดดูดิเกิดแบบเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายจังหวัดชุมพรนะเว้ยจะผ่านแล้วดาวเทียมวิ่งมาเร็วมาก3-2-1แชะไม่ตรงว่ะเดี๋ยว12 ชั่วโมงเจอกันมันน่าจะมาร์กด้วยคำว่า latitude และ longitude น่าจะอย่างชัดเจนอันนี้จะเป็นตำแหน่งของดาวเทียมครับก็จะสังเกตเห็นว่าณตอนนี้ดาวเทียมเนี่ยกำลังโคจรผ่านประเทศไทยอยู่แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยดาวเทียมทำภารกิจไปแล้วก็คือดาวลิงก์ข้อมูลแล้วก็ถ่ายภาพไปด้วยในส่วนของการควบคุมดาวเทียมเนี่ยเขาก็จะติดตามเห็นไหมเขาก็จะมีจอสีเขียวๆเห็นอยู่ว่าจะมีสถานะของดาวเทียมอยู่ว่าในอุปกรณ์แต่ละตัวของดาวเทียมเนี่ยมันทำงานปกติไหมแล้วเขาก็จะดึงข้อมูลสุขภาพดาวเทียมเนี่ยลงมาเพื่อที่จะมาเช็คดูว่าตัวไหนที่เป็นผิดปกติเนี่ยเขาจะต้องทำการรีบแก้ไขไอ้การดึงข้อมูลเนี่ยเห็นบอกว่าจะมาจากจานดาวเทียมที่ตั้งที่นี่ดังนั้นเวลาเราอยากจะอัปโหลดข้อมูลต้องให้ผ่านใกล้ๆดาวจานรับสัญญาณอันนี้ไหมครับถูกต้องครับเวลาที่ดาวเทียมโคจรผ่านมันจะมีจริงๆแล้วมันจะมีรัศมีในการติดต่อดาวเทียมได้นะครับรัศมีอยู่ประมาณ 2,500 กิโลเมตรจากสถานีภาคพื้นดินที่นี่ถ้าตีไปทางตะวันออกเนี่ยก็จะครอบคลุมถึงฟิลิปปินส์แถวนั้นนะครับแล้วก็ทางขวาเนี่ยก็จะไปครอบคลุมถึงกลางประเทศอินเดียจานที่เราใช้ติดต่อกับดาวเทียมเนี่ยจะมีอยู่2จานด้วยกันจาน S ย่านความถี่ S band เนี่ยก็คือจานตัวเล็กนี้ที่อยู่บนตึกพัฒนาดาวเทียมตึกประกอบทดสอบดาวเทียมที่เราไปดูเมื่อกี้แล้วก็จานที่มีข้างนอกเนี่ยจานรับสัญญาณ X band นะครับที่มีความกว้างเนี่ยประมาณ13 เมตรอันนี้จะเป็นจานสำหรับรับสัญญาณข้อมูลภาพถ่ายจากดาวเทียมพูดง่ายๆว่าตัวนี้เนี่ยเราเอาไว้ใช้ติดต่อกับดาวเทียมแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยเราเอาไว้ใช้รับข้อมูลจากดาวเทียม S ส่ง X คือเข้าใช่ครับตัว S เนี่ยก็รับส่งคำสั่งเหมือนกันรับส่งคำสั่งในการควบคุมแต่ว่าถ้าเป็น X band เนี่ย X band เนี่ยอยู่ที่ความถี่ประมาณ8 GHz เนี่ยจะรับข้อมูลจากดาวเทียมเพราะข้อมูลมันจะมีขนาดใหญ่ก็ต้องใช้จานที่มีขนาดใหญ่ที่รับข้อมูลได้ทีละเยอะๆเดี๋ยวนะครับนี่เป็นวิดีโอนี่อันนี้เป็นภาพจริงครับภาพจริงใช่ไหมเราต้องถ่ายแบบทุกจุดเลยเนี่ย คือเวลาที่ดาวเทียมโคจรผ่านประเทศไทยครับตัวจานรับสัญญาณเนี่ยก็จะต้องแท็กตามดาวเทียมไปเรื่อยๆใช่มันก็จะแท็กตามตั้งแต่ทิศเหนือตะวันออกไปเรื่อยๆแล้วก็ลงไปทางทิศใต้มันก็จะพับเก็บอันนี้เราเห็นว่ามันยังเป็นระยะที่โบก500หรือ600 กิโลแต่ถ้าเป็นลักษณะเป็น 20,000 30,000เงี้ยครับการส่งสัญญาณการอะไรมันจะแตกต่างกันไหมฮะก็แตกต่างครับแตกต่างเรื่องของเวลาในการส่งข้อมูลแต่ว่านั่นจะเป็นดาวเทียมที่เป็นดาวเทียมประจำที่หรือที่เราเรียกว่าดาวเทียมสื่อสารง่ายๆก็จะเป็นแบบค้างฟ้าอะไรเงี้ยครับที่เราเคยได้ยินกันพวกไทยคมพวกอะไรต่างๆครับแต่ว่านี้ถ้าเป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรเนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วง low earth orbit ก็ประมาณไม่เกิน 1,000 กิโลเมตรโคจรรอบโลกอยู่แบบนี้หมายความว่าไอ้ดาวเทียมที่อยู่สูงๆเนี่ยมันจะอยู่กับที่ครับใช่ครับขึ้นอยู่กับการใช้งานเพราะว่าที่บอกว่ามันหมุนได้1 รอบโลกก็คือมันก็หมุนตามโลกแหละเพราะมันก็หมายว่าก็จะอยู่กับที่ถูกไหมฮะเช่นมาอยู่ตรงนี้มันก็จะหมุนตามโลกไป1 วันมันก็จะอยู่ตรงที่ก็เลยเรียกว่าเป็นประจำที่เป็น geostationary แต่นี่จะเป็น low earth orbit ที่เห็นขยับอยู่ครับมันเป็นเมฆใช่ไหมฮะขาวใช่ครับนั่นคือเมฆข้อมูลพยากรณ์เมฆก็สามารถเอาไปทำในเรื่องของการพยากรณ์อากาศด้วยไม่ใช่ครับตัวนี้เนี่ยเป็นเมฆเนี่ยเราเอาไว้ดูเวลาที่เราจะวางแผนถ่ายภาพให้ดาวเทียมเราจะต้องรู้ว่าพื้นที่ที่ดาวเทียมจะไปเนี่ยปกติแล้วเนี่ยดาวเทียมจะวางแผนได้วันละ2 ครั้งเวลาที่เราจะวางแผนให้ดาวเทียมเรารู้ว่าดาวเทียมจะผ่านพื้นที่ไหนบ้างนะครับข้อมูลหนึ่งนอกจากตัวตำแหน่งของดาวเทียมแล้วเนี่ยที่เราจะต้องมาวิเคราะห์ร่วมด้วยคือข้อมูลการพยากรณ์เมฆเราจะต้องรู้ว่าสมมติดาวเทียมจะผ่านประเทศไทยวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยสภาพเมฆที่ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นยังไงจะปลอดเมฆตรงไหนปลอดเมฆเชียงใหม่เราก็ถ่ายเชียงใหม่ปลอดเมฆกรุงเทพเราก็ถ่ายกรุงเทพถ้าเกิดพื้นที่อยู่2พื้นที่อย่างเช่นอยู่โคราชกับอยุธยามันเกิดน้ำท่วมเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราจะเลือกตรงไหนซ้ายหรือขวาตรงไหนที่มันปลอดเมฆมากกว่ากันใช้ในการบริหารจัดการเรื่องแผนการถ่ายภาพอยากถามว่ากรมอุตุมีโทรมาถามอะไรแล้วบ้างครับอุตุเขาจะเป็นดาวเทียมที่ใช้ในการพยากรณ์พวกสภาพภูมิอากาศนะครับเรื่องของข้อมูลภาพรวมอุณหภูมิความชื้นต่างๆที่จะทำให้เกิดฝนแต่ว่าเราเนี่ย
จะดูพื้นที่พิกัดบนพื้นโลกว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง อย่างภาพที่เราเห็นเนี่ยครับเนี่ยเราก็จะดูเป็นการสำรวจทรัพยากรเราถึงเรียกว่าดาวเทียมสำรวจทรัพยากรถ้าเป็นดาวเทียมอุตุก็ดาวเทียมเพื่อการอุตุนิยมวิทยาถ้าดาวเทียมสื่อสารก็เป็นดาวเทียมสื่อสารดาวเทียมระบุตำแหน่งก็จะเป็นพวกดาวเทียม GPS ที่ส่งค่าพิกัดต่างๆให้พวกเราอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งอย่างแบบนี้มันมีงานดาวเทียมที่ถ่ายภาพแบบนี้มันมีงานไหนไหมที่เราทำอยู่โดยที่คนไม่รู้ว่าเนี่ยจริงๆแล้วมันทำสิ่งนี้อยู่นะงานที่เราทำเนี่ยมันจะค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วแต่ว่าผู้ใช้เราเป็นใครอย่างเช่นถ้าเป็นณตอนนี้เนี่ยเรากำลังเข้าสู่ช่วงฤดูฝนใช่ไหมครับมันก็จะมีเรื่องของการติดตามน้ำท่วมต่างๆพื้นที่ตรงไหนที่น้ำมันเคยท่วมทุกๆปีพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากเนี่ยเราต้องเริ่มถ่ายติดตามพื้นที่ไว้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมันพร้อมที่จะรับน้ำหรือยังนะครับพอฝนตกน้ำท่วมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ดาวเทียมเนี่ยมาถ่ายติดตามดูว่าตอนนี้มันท่วมไปถึงตรงไหนการน้ำท่วมส่วนใช่น้ำท่วมเรื่องของการติดตามทรัพยากรอย่างเช่นเรื่องของป่าไม้ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเมืองที่มันขยายตัวออกไปเมื่อก่อนเคยเป็นป่าเมื่อก่อนเคยเป็นพื้นที่ที่เป็นทุ่งนาปัจจุบันอาจจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรเป็นโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ได้อย่างเช่นพื้นที่ EC ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็ดูการขยายตัวของเมืองเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ต่างๆถามแบบนี้ถ้าผมเป็นเอกชนผมทำผมเป็นอสังหาก็ได้ผมอยากได้ข้อมูลอย่างเงี้ยสามารถมาคุยที่นี่ได้ไหมผมอยากรู้ได้ครับค่าใช้จ่ายยังไงจริงๆจิสด้าเราให้บริการเรื่องของข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมอื่นๆอยู่แล้วด้วยแล้วกิ่งคิดยังไงครับจริงๆเราให้บริการแต่ดาวเทียม TEOS 1นะครับถ้าเป็น TEOS 1เนี่ยข้อมูลในคลังเนี่ยเราให้บริการแค่700 บาทเองถูกมาก TEOS 1นะครับ TEOS 1เนี่ยรายละเอียด2เมตร700 บาทต่ออะไรครับต่อ1ภาพละ700ครับ22กิโลคูณ22กิโลในคลังข้อมูลนะครับแต่ถ้าสั่งถ่ายภาพใหม่อย่างเช่นต้องการถ่ายภาพวันพรุ่งนี้อันนี้คือภาพใหม่แล้ว TEOS 2 TEOS 1ก่อน TEOS 1 5,000 บาทโอเค 5,000 อันนั้นคือรายละเอียดทั่วไปนี้พอเป็น TEOS 2เนี่ยเราคิดเป็นตารางกิโลเมตรเวลาที่ดาวเทียมเนี่ยมันถ่ายเนี่ย10 คูณ 10 ตารางกิโลเมตรนะครับกว้าง10 กิโลยาว10 กิโลทีนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยต้องการกี่ตารางกิโลเมตรตารางกิโลเมตรเท่าไหร่นะตอนนี้600 บาทที่แพงขึ้นเพราะว่ามันละเอียดขึ้นใช่ไหมครับเพื่อจะได้ภาพประกอบบทความว่าคนไทยช่วงสงกรานต์เนี่ยไปเล่นน้ำตรงไหนก็เชิญมาใช้บริการได้หรือว่าใครอยากถ่ายพรีเวดดิ้งก็ลองไปแบบเตรียมตัวนะอันนี้วันนี้ไปถ่ายปุ๊บโพสข้างบนอย่างนี้พรีเวดดิ้งคือข้อดีของการมีดาวเทียมเป็นของตัวเองเนี่ยคือเราจะถ่ายที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ที่ดาวเทียมเราผ่านดังนั้นก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยมากๆเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องพึ่งพาดาวเทียมจากต่างประเทศเราสั่งถ่ายภาพไปเนี่ยเขาจะถ่ายหรือไม่ถ่ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของดาวเทียมแต่วันนี้เนี่ยเรามีดาวเทียมเป็นของตัวเองเนี่ยประเทศไทยหรือว่ารัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่อยู่ในประเทศเนี่ยต้องการใช้ภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยเราก็สามารถที่จะสั่งถ่ายได้เลยเราเดี๋ยวจะทำคลิปย่อยตัวนึงไหมเราสั่งถ่ายภาพกันไหมผมคิดถึงซิดนีย์ที่ผมเคยเรียนถ่ายได้ครับถ่ายได้ไหมจอร์จสตรีทกับตรงนั้นตรงเวอร์สแควร์ที่ผมเคยนอนต้องขออนุญาตทางออสเตรเลียเขาไหมครับไม่ต้องขอครับถ้าไม่ใช่พื้นที่ต้องห้ามที่ต้องถ่ายนะครับงั้นเรื่องนี้ดีครับแต่ละประเทศมันมีพื้นที่ต้องห้ามอะไรยังไงแล้วเขาแจ้งกันยังไงครับปกติแล้วคืออย่างดาวเทียมถ้าเป็นดาวเทียม TEOS 1เนี่ยรายละเอียดมัน2 เมตรเนี่ยเราจะถ่ายพื้นที่ไหนก็ได้แต่ว่าเราอาจจะเผยแพร่ไม่ได้บางพื้นที่ที่อยู่ในข้อพิพาทอะไรต่างๆเราถ่ายได้แต่ว่าเราอาจจะเผยแพร่ไม่ได้แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยที่เป็นของ TEOS 2เนี่ยเขาจะกำหนดไว้เลยว่าเราห้ามถ่ายพื้นที่ตรงนั้นเนื่องจากว่า TEOS 2เนี่ยเป็นดาวเทียมที่มีรายละเอียดสูงมากในอดีตเนี่ยเราถือว่าดาวเทียมพวกนี้เนี่ยเป็นยุทโธปกรณ์ชนิดหนึ่งฉะนั้นเนี่ยเราสร้างดาวเทียมเนี่ยที่ฝรั่งเศสในกลุ่ม EU เนี่ยโซนพื้นที่นั้นก็อาจจะถ่ายไม่ได้หรือว่าพื้นที่ที่เป็นอย่างของทางความมั่นคงในต่างประเทศอะไรเงี้ยครับก็อาจจะถ่ายไม่ได้น่าสนใจเดี๋ยวเราน่าจะลองเป็นตัวช็อตวิดีโอสักตัวนะเราถ่ายแบบนี้ไหมสั่งภาพกันบ้านคุณแล้วกันถ่ายบ้านคุณเดี๋ยวจะถ่ายย่านบางนาให้คุณเล่นเหมือนเกม Geo Guesser ดูว่าบ้านไหนเป็นบ้านของคุณไอ้หลังที่น้ำรั่วจริงๆเข้าไปดูได้นะครับเรามีภาพ First Image อยู่ที่เป็นภาพกรุงเทพรายละเอียดสูงนั้นไปดาวน์โหลดไปดูได้ที่ไหนครับในเว็บไซต์จิต้าครับจิต้า First Imageซึ่งคนทั่วไปก็สามารถเข้าไปดูได้เข้าไปดูได้เราเชิญเข้าไปดูจิต้า First Image ไปดูกันนะครบถ้วนกระบวนความพี่แจ็คอยากนำเสนออะไรอีกไหมครับก็จริงๆมีประมาณนี้ครับก็จะมีทีม Operation ที่อยู่ตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายมือข้างหน้านั้นจะเป็น TEOS 2A ตรงนั้นเนี่ยเป็นตัวระบบปฏิบัติการภาคพื้นดินของดาวเทียม TEOS 2A ที่เราไปดูมาเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวพอดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรแล้วเนี่ยตัว TEOS 2A เนี่ยระบบปฏิบัติการเขาอยู่ตรงนั้นทีมก็จะไปนั่งตรงนี้ใช่จะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก็จะมีทีมเพิ่มเข้ามา
ในการวางแผนให้ดาวเทียมในการติดตามข้อมูลดาวเทียมต่างๆก็อยู่ทางโซนนู้นส่วนที่ออส3 4 5ที่เรากำลังพัฒนาอยู่เนี่ยก็จะต้องมารวมอยู่ในห้องนี้ ซึ่งดาวเทียมทุกตัวที่พัฒนาอยู่ในตอนนี้เป็นดาวเทียมแบบการถ่ายภาพหมดเลยหรือเปล่าฮะหรือว่ามี ใช่ครับเป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากร อุ้ยภาพนั้นเหมือนเวลาเดินจอแบบ Wallpaper นะ วอลเปเปอร์ทีวีเลยนะ กินเซิร์ฟเวอร์ นั่นคือตรงไหนอ่ะ เป็นทะเลทรายครับ ออกของประเทศอื่นใช่ไหม ใช่ครับเป็นของประเทศ โอ้ อื่น สวยจังสวยจัง นอกจากพื้นที่ประเทศไทยแล้วครับเราก็ต้องมีการถ่ายทดสอบพื้นที่ในต่างประเทศด้วย เพื่อที่จะเอามาคาลิเบรตตัวกล้องเรา โอ้โหซูมอย่างมันอะเมื่อกี้ อย่างที่บอกว่าอะไรก็ตามที่อยู่บนพื้นโลกเนี่ยเราถ่ายได้หมดอันนี้ครับเหตุผลที่เราต้องมีดาวเทียมของตัวเอง ครับ สอบถามช่องทางพวกโซเชียลมีเดียดีกว่ามีช่องทางไหมครับเผื่อคนอยากมาดูงานที่นี่ Facebook มีไหมฮะ Facebook มีครับ Facebook Jista Jista ไปตามมาได้ ใช่ถ้าต้องการข้อมูลเรื่องของการให้บริการข้อมูลตอนนี้เราเปิดตัวเว็บไซต์อวกาศ .jista.or.th นะครับเข้าไปดูได้ ไปค้นหาข้อมูลได้ว่าอยากได้ภาพตรงไหนนะครับเข้าชมได้เลยนะครับตอนนี้ ได้เลยครับ ค้นหาข้อมูลภาพที่ออส2ได้เลย ครับผม คืนนี้จะกลับไปเล่น ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่มากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ครับ